สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะสอนร้อยลูกปัดแหวนนะคะเป็นลายดอกไม้แบบนี้ค่ะรูปเหมือนใบไม้6ชิ้นด้านบนนั้นก็คือเป็นคริสตัลขนาด10มิลนะคะเนี่ยค่ะเราจะใช้แบบนี้10มิลค่ะและก็ใช้6มิล1เม็ดค่ะ4มิลนะคะ6เม็ดค่ะและ3มิลนะคะลูกปัดญี่ปุ่น2มิลค่ะเอ็นใช้เบอร์25นะคะให้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะยาวสัก80เซนค่ะเริ่มต้นเราจะร้อยลงไปก่อน6เม็ดนะคะร้อยลงมา6เม็ดแล้วก็จับมัดเลยค่ะมัดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะต่อไปหยิบเอ็น1เส้นมาค่ะแล้วก็ร้อยไปเม็ดด้านข้าง1เม็ดนะคะให้เอ็น2เส้นอยู่ใน1เม็ดแบบนี้นะคะตามรูปนะคะต่อไปค่ะหยิบ1เม็ดขนาด6มิลมาใส่ลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะจากนั้นให้เรากดเม็ดเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้ามหยิบเอ็น1เส้นมาร้อยขึ้นไปเอ็นอีก1เส้นร้อยลงมาค่ะร้อยในเม็ดเดียวกันเลยนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปใส่เม็ดทางซ้ายค่ะใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอค่ะแล้วก็สวน2เม็ดบนนะคะมันจะเป็นรูปหัวใจ1กับ3มิล1นะคะสวนลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีขาวไป1เม็ดค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีขาวไป1ค่ะใส่เม็ดทางซ้ายมีสีเงิน4เม็ดแล้วก็รูปหัวใจ1แล้วก็3มิลชมพู1นะคะสวน2เม็ดด้านบนค่ะทำตามวิดีโอเลยนะคะสวนลงมาค่ะจากนั้นขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีขาวไป1ค่ะซ้ายใส่เม็ดค่ะใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะเราจะทำแบบนี้วนไปจนรอบวงนะคะพอถึงตรงนี้เส้นทางขวาให้เราร้อยข้ามเม็ดสีขาวไป1และสีชมพูไปนะคะข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ร้อยทะลุมาด้านหลังแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะใส่เม็ดทางซ้าย4เม็ดแล้วก็สวนทั้ง4เม็ดลงมาเลยค่ะต่อไปให้เราร้อยวนไปรอบๆนะคะเอ็นเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีเงินไป4เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีเงินไปเหมือนกันค่ะ4เม็ดค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปทางขวาร้อยเพิ่มไปอีก4ค่ะ
ซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะต่อไปทางขวาร้อยสอดเอ็นเพิ่มไป3ค่ะตรงนี้ให้ร้อยแค่3เม็ดนะคะจากนั้นทางซ้ายร้อยเพิ่มมา3เม็ดเหมือนกันนะคะสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดค่ะตอนนี้เอ็นจะอยู่ในเม็ดสีเงิน2เม็ดแบบนี้นะคะก็คือเราจะขึ้นห่วงแหวนนะคะส่วนฝั่งดอกไม้ฝั่งนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะขึ้นห่วงแหวนให้เราใส่ขวา2เม็ดซ้าย3เม็ดค่ะสวนเม็ดบนสุดด้านซ้ายสวนลงมาเลยนะคะต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะขวา2ซ้าย3สวนเม็ดที่3ลงมาค่ะทำเหมือนเดิมค่ะขวา2ซ้าย3ทำห่วงแหวนก็คือทุกสเต็ปทำเหมือนกันเลยนะคะใส่ขวา2ซ้าย3ส่วนเม็ดที่3ลงมานะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำให้ได้ความยาวเท่ากับข้อนิ้วเรานะคะให้วัดข้อนิ้วเราก่อนนะคะเมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วให้เราใส่แค่ข้างละ2เม็ดค่ะใส่2เม็ดลงมาแล้วก็ไปร้อยเชื่อมกับฝั่งตรงข้ามนะคะที่จุดสีแดงตรงนี้นะคะมันจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ2เม็ดนี้นะเส้นทางขวาร้อยไปค่ะจับมัดให้แน่นๆเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้คือเสร็จแล้วเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะเอ็นทั้ง2เส้นร้อยเก็บเอ็นค่ะร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดนะคะร้อยขึ้นไปเรื่อยๆให้ลายแน่นๆแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะคะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้นะคะเราร้อยซ้ำไปแบบนี้เราค่อยตัดทิ้งลายจะได้แน่นๆหน่อยนะคะได้แล้วค่ะแหวนดอกไม้สวยๆนะคะอันนี้ใช้ของชวาลอฟสกี้ค่ะถ้าของชวาลอฟสกี้ก็คือของจริงจะสวยมากของชวาลอฟสกี้ปกติก็จะสั่งซื้อในเว็บไซต์นะคะลองพิมพ์เข้าไป Google ค้นหาคำว่า Crystal Swarovski มันก็จะมีร้านขึ้นมานะคะเป็นร้านขายออนไลน์นะคะวิดีโอจบแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ